ทดลองแอมและไซเรนรวมทั้งไมค์ประกาศนะครับของธานินรุ่นเก่าครับตอนนี้ผมจะทดลองไซเรนก่อนนะครับเอาสวิตช์ไปที่ไซเรนก็เปิดตรงนี้นะครับสวิตช์จะติดนะครับแล้วก็มีเสียงนะครับลำโพงตัวสีขาวนั้นเสียงดังนะครับแต่นี่คือยังบิดไม่สุดโอเคครับผมเอาลงก่อนคือเอาได้นิดเดียวนะครับเสียงดังมากไม่ได้รบกวนข้างห้องต่อไปก็เป็นไมค์นะครับไมค์เปิดมาครับเปิดไมค์นะครับไมค์อยู่นี่นะครับไมค์อยู่นี่ครับผมจะมันดังมากไม่ได้เดี๋ยวทดลอง1 2 3 4นะครับดังมากไม่ได้มันจะหอนครับติดมันใกล้กันทดลอง1 2 3 4โอเคนะครับใช้ได้ครับฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7ต่อไปก็นะครับจะเป็นอักเซอร์รี่นะครับตัวนี้เสียงเข้านะครับผมเปิดเพลงก่อนเพลงจะเพลงใช้สัญญาณจากโทรศัพท์นะครับแล้วก็เร่งเสียงตรงนี้ด้านขวานี่นะครับนี่ครับเสียงปกตินะครับเสียงดังพอสมควรนะครับแต่ว่าเปิดดังกว่านี้มากไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันมันอยู่ในห้องพักนะครับรบกวนข้างห้องโอเคครับใช้งานได้ปกติทุกที่นั่นนะครับขอยุติเพียงเท่านี้